เสียงกลองดังกระหึ่มในห้องซ้อมก้อยกระหน่ำตีกลองชุดอย่างดุดันเหงื่อไหลซึมตามขมับผมสีดำยาวสะบัดไปมาตามจังหวะเพลงร็อกที่เธอกำลังเล่นวงของเธอกำลังซ้อมเพลงใหม่สำหรับงานเปิดตัวอัลบั้มแต่นักร้องนำโทรมาบอกว่าติดงานด่วนทำให้การซ้อมต้องยกเลิกกระทันหันก้อยถอนหายใจเธอยังอยากซ้อมต่อแต่การเล่นกลองคนเดียวก็ไม่สนุกเท่าไหร่เธอหยิบกระเป๋ากลองขึ้นสะพายเดินออกจากห้องซ้อมไปที่ลานจอดรถแต่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเธอกลับสตาร์ทไม่ติดบ้าเอ๋ยเธอบ่นเบาๆนี่เป็นประโยคที่ยาวที่สุดที่เธอพูดในรอบสัปดาห์เพราะปกติเธอแทบไม่พูดอะไรเลยนอกจากนับ1 2 3 4ก่อนเริ่มเพลงจนเพื่อนในวงล้อว่าเธอประหยัดคำพูดไว้ใช้นับจังหวะรถมีปัญหาเหรอคะเสียงใสๆดังขึ้นจากด้านข้างก้อยหันไปมองเห็นหญิงสาวในชุดสูทสีดำผมซอยสั้นดูทันสมัยกำลังเดินตรงมาพร้อมรอยยิ้มสดใสฉันเห็นพี่ยืนมองรถอยู่นานเลยแวะมาถามค่ะหญิงสาวพูดต่อจริงๆแล้วฉันเป็นพนักงานขายรถที่โชว์รูมตรงหัวมุมถนนนี้ค่ะชื่อนิดนะคะก้อยพยักหน้ารับมองนามบัตรที่นิดยื่นให้พี่ดูเหมือนจะมีปัญหากับรถเก่านะคะนิดพูดพลางมองมอเตอร์ไซค์ของก้อยท่าสนใจเรามีโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดงกำลังดีเลยค่ะก้อยนิ่งคิดเธอก็กำลังคิดหาซื้อรถใหม่อยู่พอดีเพราะต้องขนอุปกรณ์ดนตรีไปเล่นตามงานบ่อยๆพี่ทำอะไรเหรอคะเห็นมีกระเป๋าใหญ่ๆด้วยนิดถามต่อมือกลองก้อยตอบสั้นๆพลางชี้ไปที่เสื้อยืดสีดำที่สกรีนชื่อวง Dark Matter เธอสวมทับด้วยแจ็คเก็ตหนังสีดำมันว้าววงร็อกเหรอคะนิตาโตนี่พี่เป็นมือกลองวง Dark Matter ที่กำลังดังในวงการใต้ดินเหรอคะหนูเคยไปดูพี่เล่นที่ลิฟวิ่งรูมด้วยสุดยอดมากเลยก้อยเลิกคิ้วเล็กน้อยไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักวงของเธอโดยเฉพาะสาวออฟฟิศดูดีแบบนี้พี่คงต้องการรถที่เอาไว้ขนของด้วยใช่ไหมคะแถมต้องมีระบบเครื่องเสียงดีๆด้วยนิดคิดออกเสียงหนูพอมีตัวที่น่าจะเหมาะกับพี่เชิญทางนี้เลยค่ะนิดเดินนำก้อยเข้าไปในโชว์รูมเสียงรองเท้าบูทหนังของก้อยดังกระทบกับพื้นหินขัดตัดกับเสียงส้นสูงของนิดมีรถหลายรุ่นเลยนะคะที่น่าจะเหมาะกับพี่นิดหยุดอยู่หน้ารถคันหนึ่งอย่างคันนี้เป็นรถ crossoverด้านหลังกว้างเอาไว้ใส่กลองได้สบายๆก้อยเดินวนดูรอบคันมือลูบไปตามตัวทั้งเบาๆสายตาจับจ้องรายละเอียดทุกส่วนพี่สนใจจริงๆเหรอคะนิดถามอย่างตื่นเต้นหรือแค่มาดูเล่นๆก็ได้นะคะไม่ต้องรีบตัดสินใจก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์แล้วหันหน้าจอให้นิดดูมองหารถมาสักพักเบื่อขับมอเตอร์ไซค์ตากฝนแล้วนิดอมยิ้มรู้สึกดีที่ก้อยเริ่มสื่อสารมากขึ้นแม้จะผ่านข้อความก็ตามงั้นพี่ลองดูคันนี้ไหมคะนิดเดินไปอีกฝั่งชี้ไปที่รถสีฟ้าอ่อนรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันกว่าแถมระบบเสียงก็ดีมากเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงก้อยเลิกคิ้วสนใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆชอบสีนี้ไหมคะ
นิดถามพลางสังเกตว่าสีฟ้าอ่อนดูตัดกับลูกสายดาร์กของก้อยดีก้อยพยักหน้ามุมปากยกขึ้นเล็กน้อยอยากลองนั่งดูไหมคะก้อยพยักหน้าอีกครั้งนิดรีบเดินไปเปิดประตูให้ก้อยก้าวขึ้นไปนั่งที่คนขับมือลูบพวงมาลัยเบาๆเป็นไงบ้างคะนิดถามพลางก้มลงมองผ่านหน้าต่างพี่ลองปรับเบาะดูได้เลยนะคะก้อยกดปุ่มปรับเบาะไปมาจนได้ตำแหน่งที่พอใจแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์นั่งสบายดีแต่อยากลองฟังเสียงเครื่องหน่อยได้เลยค่ะนิดตื่นเต้นรีบเดินอ้อมไปนั่งฝั่งผู้โดยสารเดี๋ยวหนูจะสตาร์ทให้ขณะที่นิดกำลังอธิบายระบบต่างๆเธอแอบมองก้อยที่กำลังฟังอย่างตั้งใจแม้จะไม่พูดอะไรแต่แววตาที่สนใจและรอยยิ้มบางๆก็ทำให้นิดรู้สึกว่าการขายรถวันนี้ไม่เหมือนทุกวันพี่ลองกดเปิดเพลงดูไหมคะนิดชี้ไปที่หน้าจอระบบมัลติมีเดียใช้ง่ายมากก้อยกดเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เสียงกลองนำเพลงร็อกดังขึ้นในรถนิดสะดุ้งเล็กน้อยกับความดังแต่พอเห็นก้อยเคาะนิ้วตามจังหวะเบาๆบนพวงมาลัยเธอก็อดยิ้มไม่ได้เพลงวงพี่เหรอคะนิดถามเบาๆก้อยพยักหน้าพิมพ์ข้อความกำลังซ้อมเพลงใหม่อยู่อยากลองฟังระบบเสียงในรถว่าเป็นยังไงแล้วเป็นไงบ้างคะเสียงดีชอบก้อยพิมพ์สั้นๆแต่รอยยิ้มบนใบหน้าบอกว่าเธอประทับใจจริงๆนิดรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาดเมื่อเห็นรอยยิ้มนั้นเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าการขายรถให้มือกลองวงร็อกที่แทบไม่พูดจะทำให้วันธรรมดาของเธอพิเศษขึ้นได้ขนาดนี้คุณนิดคะมีลูกค้ารออยู่นะคะเสียงรุ่นพี่ในออฟฟิศเรียกแต่นิดยังคงจ้องมือถือนิ้วโป้งเลื่อนขึ้นลงอย่างลังเลสวัสดีค่ะพี่ก้อยหนูแค่อยากถามว่าเรื่องรถนะคะลบข้อความพี่ก้อยครับพอดีมีข้อสงสัยเรื่องรถลบอีกโอ้ยนิดบ่นกับตัวเองก่อนจะกดส่งข้อความไปอย่างรวดเร็วพี่ก้อยคืนนี้วงพี่เล่นที่ไหนเหรอคะหัวใจเต้นรัวรอคำตอบ15 นาทีผ่านไป30 นาทีผ่านไป1 ชั่วโมงผ่านไปติ้งร้านBlack Cat 21 นาฬิกานิดยิ้มกว้างรีบเปิดแผนที่ค้นหาร้านก็ยืนนิ่งหน้ากระจกในห้องน้ำร้านมือขวากำลังพันแถบผ้าสีดำรอบข้อมือซ้ายเครื่องรางนำโชคประจำตัวที่เธอต้องใส่ทุกครั้งก่อนขึ้นแสดงวันนี้คนเยอะว่าเสียงมือกีตาร์ในวงดังมาจากด้านนอกก็หยิบมือถือขึ้นมาดูมีข้อความใหม่จากนิดหนูมาถึงแล้วค่ะแต่คนเยอะมากเลยต้องยืนข้างหลังนิดหนึ่งมือที่กำลังพันผ้าชะงักไปหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาดเธอรู้สึกประหม่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเดี๋ยวบอกทีมงานให้พาเข้าไปด้านหน้าเวทีก้อยพิมพ์ตอบไม่เป็นไรค่ะหนูอยากดูในมุมที่แฟนเพลงทั่วไปดูกันจะได้เก็บบรรยากาศเต็มๆก้อยอ่านข้อความซ้ำอีกครั้งมุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆโดยไม่รู้ตัวก้อยขึ้นเวทีได้แล้วเสียงเพื่อนร้องเรียกก้อยสูดหายใจลึกพันแถบผ้าให้เสร็จก่อนจะหยิบไม้กลองขึ้นมากำแน่นคืนนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองต้องเล่นให้ดีที่สุดไม่ใช่เพราะคนดูเยอะไม่ใช่เพราะเป็นรอบสำคัญแต่เพราะมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนรอฟังเสียงกลองของเธอนิดยืนเก้ๆกังๆในชุดสูทสีกรมท่าพยายามหลบหลีกผู้คนที่เบียดเสียดกันในร้านเธอรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดมาจากโลกคู่ขนานพนักงานขายรถในชุดทำงานกลางทะเลมนุษย์ในเสื้อยืดดำและแจ็คเก็ตหนังขอโทษนะคะนิดพูดเบาๆเมื่อมีคนเบียดผ่าน
เธอพยายามจับกระเป๋าถือแน่นๆมาดูวงครั้งแรกเหรอหญิงสาวผมสีม่วงที่ยืนข้างๆถามคณิตตอบพลางยิ้มเขินๆเห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะก็นิดหน่อยเธอหัวเราะแต่ไม่ต้องกังวลนะแฟนเพลงที่นี่ใจดีทุกคนฉันชื่อกุ้งยินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันชื่อนิดเทกำลังจะเริ่มแล้วกุ้งตะโกนเมื่อไฟในร้านหรี่ลงนิดรู้สึกใจเต้นแรงเมื่อเห็นร่างของก้อยเดินขึ้นไปบนเวทีแสงไฟสีน้ำเงินสาดส่องทำให้เห็นเงาของกลองชุดชัดเจน Dark Matter เป็นวงที่เจ๋งมากกุ้งกระซิบบอกโดยเฉพาะมือกลองนี่ยังไม่เคยได้ยินเธอพูดเลยนะนอกจากนับจังหวะนิดยิ้มน้อยๆนึกถึงรอยยิ้มบางๆของก้อยที่โชว์รูมรถตึงตึงตึงเสียงกลองเริ่มดังขึ้นนิดตกใจเมื่อผู้คนรอบตัวเริ่มกระโดดโลดเต้นเธอเซไปมาพยายามทรงตัวจับไหล่ฉันไว้กุ้งตะโกนบอกแล้วโยกตามจังหวะนิดทำตามและไม่นานก็เริ่มเข้าใจจังหวะกลองของก้อยไม่ใช่แค่เสียงดนตรีแต่มันเป็นชีวิตเป็นความรู้สึกเป็นพลังที่ส่งผ่านมาถึงทุกคนก้อยที่นั่งอยู่หลังกลองดูเหมือนคนละคนกับที่เธอเจอที่โชว์รูมไม่ใช่แค่มือกลองเงียบๆอีกต่อไปแต่เป็นศิลปินที่กำลังเล่าเรื่องราวผ่านจังหวะดนตรีเธอเท่มากใช่ไหมกุ้งตะโกนถามนิดพยักหน้าตาไม่ละจากร่างบนเวทีที่กำลังตีกลองอย่างเข้มข้นผมยาวสีดำสะบัดไปมาเหงื่อไหลอาบใบหน้าแต่ยังคงมีรอยยิ้มบางๆจังหวะกลองเร่งเร็วขึ้นฝูงชนกระโดดแรงขึ้นนิดรู้สึกว่ารองเท้าส้นสูงของเธอเริ่มเป็นปัญหาเดี๋ยวนะนิดก้มลงถอดรองเท้าถือไว้ในมือปล่อยให้เท้าเปล่าสัมผัสพื้นนั่นแหละกุ้งหัวเราะตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้วนิดปล่อยตัวให้ไหลไปตามจังหวะไม่สนใจอีกต่อไปว่าชุดทำงานราคาแพงจะยับหรือผมที่จัดมาอย่างดีจะยุ่งเธอเข้าใจแล้วว่าทำไมก้อยถึงเลือกที่จะไม่พูดเพราะบางครั้งความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุดไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดก้อยเหลือบมองลงมาจากเวทีเห็นนิดกำลังเต้นอย่างเมามันในชุดทำงานผมสยายรองเท้าถือไว้ในมือและเธอก็ตีกลองแรงขึ้นอีกนิดพร้อมรอยยิ้มที่กว้างขึ้นสุดยอดไปเลยนิดตะโกนสุดเสียงท่ามกลางเสียงกรีดร้องของแฟนเพลงเธอติดใจแล้วสิกุ้งถามยิ้มนิดพยักหน้าตาเป็นประกายวงนี้มีเล่นที่ไหนอีกคะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนนิดเดินเข้ามาในออฟฟิศพร้อมรอยยิ้มกว้างผิดกับทุกวันที่มักจะมาถึงพร้อมหน้าง่วงวันนี้มาเช้าจังพี่แอนเพื่อนร่วมงานทักแถมดูสดใสผิดปกตินิดวางกระเป๋าลงที่โต๊ะหยิบแก้วกาแฟที่ซื้อมาขึ้นมาจิบก่อนจะรีบเปิดคอมพิวเตอร์เมื่อวานขายรถได้เหรอพี่แอนถามต่อเปล่าค่ะนิดตอบพลางเช็คอีเมลแต่มีลูกค้าสนใจอยู่คนหนึ่งติ๊งข้อความจากก้อยเด้งขึ้นมาบนมือถือวันนี้ซ้อมเพลงใหม่ถ้าว่างแวะมาฟังได้นิดรีบกดตอบทันทีได้ค่ะเลิกงานหนูจะรีบไปพี่แอนทำเสียงล้อเลียนลูกค้าคนนี้ดูพิเศษจังเลยนะพี่แอนนิดหน้าแดงรีบซ่อนมือถือโอ้ยหน้าแดงเชียวพี่เปิ้ลที่นั่งโต๊ะข้างๆเข้ามาร่วมวงให้พี่เดานะต้องเป็นหนุ่มหล่อแน่ๆนิสัยหน้าพยายามกลบเกลื่อนไม่ใช่หรอกค่ะแค่อะไรทั้งสองคนถามพร้อมกันนิดเปิดแกลเลอรี่ในมือถือเลื่อนดูภาพที่แอบถ่ายเมื่อคืนก้อยในชุดแจ็คเก็ตหนังกำลังนั่งอยู่หลังกลองใบหน้ามีเหงื่อเล็กน้อยแต่แววตาเป็นประกายใต้แสงไฟเวทีนี่ไง
ลูกค้าของหนู ว้าว พี่เปิ้ลอุทานสวยมาก แต่ดูเท่จัง เธอเป็นมือกลองวงร็อกค่ะนิดเล่าพลางยิ้ม เมื่อคืนหนูไปดูเธอเล่น อ๋อ พี่แอนทำหน้าเข้าใจนี่เองที่เช้านี้ดูสดใสผิดปกติ พี่แอน นิดหยิบแฟ้มขึ้นมาฟาดเบาๆ แล้วเขาว่าไงบ้างล่ะ พี่เปิ้ลถามดูท่าทางไม่น่าจะเป็นคนคุยเก่งนะ ก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ค่ะนิดยิ้มเขิน แต่พอเล่นดนตรีแล้วเหมือนเป็นคนละคนเลย โห ฟังดูโรแมนติกจังพี่แอนแซวแบบในนิยายเลยมือกลองสาวเท่ๆกับพนักงานขายรถสดใส พี่แอน นิดหน้าแดงอีกรอบ ติ๊ง ข้อความใหม่จากก้อย เอารถมาลองขับด้วยจะได้แน่ใจว่าชอบจริงๆ นิดรีบพิมพ์ตอบ ได้ค่ะ งั้นเจอกันที่โชว์รูมก่อนไหมคะ นี่พี่เปิ้ลกระซิบหัวหน้ามาแล้ว รีบเก็บมือถือเถอะ นิดรีบซ่อนมือถือ แต่รอยยิ้มยังคงติดอยู่บนใบหน้าเธอนึกถึงภาพเมื่อคืน ก้อยที่นั่งอยู่หลังกลองส่งยิ้มให้เธอระหว่างเพลงเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอลืมไปเลยว่าตัวเองยืนเต้นจนเท้าพองในชุดทำงานหวังว่าจะขายรถให้ได้นะนิดพึมพำกับตัวเองขายได้แน่นาพี่แอนตบบ่าเบาๆดูซะขนาดนี้ถ้าไม่ซื้อรถก็ต้องซื้อใจแน่ๆพี่แอนนิดร้องเสียงหลงขณะที่เพื่อนร่วมงานหัวเราะคิกคักร้านกาแฟเล็กๆใกล้ห้องซ้อมดนตรีก้อยนั่งอยู่มุมหนึ่งนิ้วเคาะจังหวะเบาๆบนโต๊ะไม้เธอมาถึงเร็วกว่านัดครึ่งชั่วโมงสั่งอเมริกาโน่ไว้แก้วหนึ่งแต่แทบไม่ได้แตะพี่ก้อยชอบมานั่งที่นี่เหรอครับบาริสเตอร์หนุ่มถามพลางเช็ดโต๊ะข้างๆก้อยพยักหน้าวันนี้ดูตื่นเต้นนะครับปกติพี่มานั่งเงียบคนเดียวก็ยกมือขึ้นเกาท้ายทอยเบาๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาอีก15 นาทีนิดถึงจะมาเธอเปิดโน้ตในมือถือขึ้นมาอ่านทวนอยากให้ฟังเพลงที่แต่งใหม่เพลงนี้แต่งตอนคิดถึงแต่พูดไม่เก่งเลยเอามาเล่นให้ฟังแทนลบเพลงใหม่เสร็จแล้วอยากให้ลองฟังเพราะลบอีกก้อยถอนหายใจปกติเธอไม่เคยกังวลกับการสื่อสารผ่านข้อความเพราะมันง่ายกว่าการพูดแต่วันนี้แม้แต่การพิมพ์ก็ยังรู้สึกยากติ๊งพี่ก้อยขนูติดรถแบบนั่งแท็กซี่อยู่อีก5 นาทีถึงค่ะก้อยรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นเธอลุกขึ้นเดินไปที่เคาน์เตอร์รับอะไรเพิ่มไหมครับบาริสเตอร์ถามก้อยชี้ไปที่เมนูคาปูชิโน่เย็นแล้วชู2 นิ้ว2 แก้วนะครับบาริสเตอร์ยิ้มวันนี้มีเพื่อนมาด้วยเหรอครับก้อยพยักหน้าหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจ่ายเงินนี่มันเพลงวงพี่ใช่ไหมครับบาริสเตอร์ถามขณะที่กำลังชงกาแฟเพลงที่เปิดในร้านเป็นเพลงร็อกที่คุ้นหูก้อยเงยหน้าขึ้นฟังแล้วพยักหน้าผมชอบมากเลยครับโดยเฉพาะจังหวะกลองพี่ก้อยเสียงใสๆดังมาจากประตูร้านก้อยหันไปมองเห็นนิดในชุดทำงานวิ่งเหาะๆเข้ามาผมเผ้ายุ่งนิดหน่อยเพราะความรีบขอโทษนะคะที่มาช้านิดพูดหอบรถติดมากเลยก้อยสายหน้าเบาๆชี้ไปที่นาฬิกาบอกว่ายังไม่สายแล้วหยิบแก้วกาแฟเย็นส่งให้นี่สำหรับหนูเหรอคะนิดถามพลางรับแก้วมาก้อยพยักหน้าขอบคุณค่ะนิดยิ้มกว้างพี่จำได้ด้วยว่าหนูชอบคาปูชิโน่เย็นก้อยยิ้มบางๆจำได้จากตอนที่นิดเคยเล่าว่าต้องดื่มกาแฟเย็นทุกเช้าก่อนไปทำงานไปนั่งกันไหมคะ
พวกเธอเดินไปนั่งที่โต๊ะมุมร้านก็หยิบมือถือขึ้นมากดเปิดแอปบันทึกเสียงพี่มีอะไรจะให้หนูฟังเหรอคะนิดถามอย่างตื่นเต้นก้อยพยักหน้ากดเล่นไฟล์เสียงกลองดังขึ้นเบาๆแตกต่างจากที่เคยได้ยินไม่ใช่จังหวะร็อกหนักๆแต่เป็นจังหวะที่นุ่มนวลกว่ามีความรู้สึกอบอุ่นและคิดถึงสวยจังนิดพูดเบาๆนี่พี่แต่งเองเหรอคะก้อยพยักหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์แต่งให้เธอลังเลครู่หนึ่งก่อนจะลบทิ้งแล้วพิมพ์ใหม่เพลงใหม่ของวงอยากให้ลองฟังเพราะมากเลยค่ะนิดยิ้มแต่ดูแปลกไปจากเพลงอื่นๆของวงนะคะก้อยกำลังจะพิมพ์ตอบแต่แล้วก็หยุดเธอสูดหายใจลึกๆแต่งก้อยพูดเบาๆให้เธอนิตาโตไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ยินถูกหรือเปล่าก้อยรู้สึกหน้าร้อนเผาแต่พยายามพูดต่ออยากได้ยินนิดยิ้มกว้างน้ำตาคลอเล็กน้อยนี่เป็นประโยคที่ยาวที่สุดที่พี่เคยพูดกับหนูเลยนะคะก้อยยิ้มเขินยกแก้วกาแฟขึ้นจิบเพื่อกลบเกลื่อนความประหม่าขอบคุณนะคะนิดเอื้อมมือมาจับมือก้อยเบาๆสำหรับเพลงที่สวยขนาดนี้เสียงเพลงยังคงบรรเลงต่อไปท่ามกลางความเงียบที่อบอุ่นและรอยยิ้มที่บอกความรู้สึกได้มากกว่าคำพูดใดๆว้าวนี่มันเจ๋งมากนิดพูดอย่างตื่นเต้นขณะนั่งในรถใหม่ของก้อยเธอกดปุ่มต่างๆบนคอนโซลกลางระบบเสียงดีกว่าที่ลองในโชว์รูมอีกก้อยนั่งพิงเบาะคนขับมองนิดที่กำลังสนุกกับการสำรวจรถใหม่ด้วยรอยยิ้มบางๆอ้าวนี่พี่เอาซีดีวงมาใส่ไว้ด้วยเหรอคะนิดหยิบซีดีในช่องเก็บของขึ้นมาดูก้อยพยักหน้ากดเปิดเพลงเสียงดนตรีดังขึ้นในรถฟังในรถมันให้ความรู้สึกต่างจากในร้านเลยนะคะนิดพูดพลางโยกตัวเบาๆตามจังหวะแล้วเริ่มร้องตามเบาๆก้อยหันไปมองนิดอย่างแปลกใจนิดรีบปิดปากหน้าแดงขอโทษขนูเผลอร้องตามก้อยสายหน้ากดหยุดเพลงพี่ไม่โกรธใช่ไหมคะนิดถามเสียงเบาที่หนูร้องเพลงพี่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ร้องต่อสิเพราะดีจริงเหรอคะนิดยิ้มกว้างพี่ก้อยเคยคิดจะร้องเพลงบ้างไหมคะก้อยสายหน้าพิมพ์ต่อแต่ฉันชอบฟังเธอร้องนิดหน้าแดงขึ้นมาอีกรอบหนูแค่ร้องเล่นๆเองนะคะสมัยมัธยมเคยเรียนดนตรีนิดหน่อยก้อยกดเล่นเพลงอีกครั้งพยักหน้าให้นิดร้องต่อโอเคค่ะนิดหลับตาสูดหายใจลึกๆแล้วเริ่มร้องตามอีกครั้งคราวนี้มั่นใจขึ้นก้อยฟังอย่างตั้งใจนิ้วเคาะจังหวะเบาๆที่พวงมาลัยเสียงร้องของนิดอาจจะไม่แป๊ะเหมือนนักร้องมืออาชีพแต่มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษบางอย่างที่ทำให้เธออยากฟังไปเรื่อยๆทำไมพี่ยิ้มแบบนั้นคะนิดถามเมื่อร้องจบก้อยสะดุ้งไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังยิ้มกว้างรีบพิมพ์ชอบฟังมันมีความสุขพี่ก้อยก็ยิ้มน้อยๆแบบนี้น่ารักนะคะนิดพูดออกมาโดยไม่ทันคิดทั้งคู่ต่างเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่นิดจะหัวเราะออกมาเบาๆเพราะความเขินอายก้อยก็หัวเราะตามเงียบๆอ้าวนี่พี่หัวเราะด้วยนิดอุทานแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้ยินพี่หัวเราะก้อยเอามือปิดปากแต่ยังคงยิ้มอยู่หนูชอบจังนิดพูดเบาๆทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะก้อยรู้สึกหน้าร้อนเผารีบพิมพ์เปลี่ยนเรื่องร้องเพลงต่อไหมอยากฟังอีกได้ค่ะนิดตอบอย่างร่าเริงแต่พี่ต้องสัญญานะคะว่าจะยิ้มแบบนี้ให้หนูดูอีกก้อยพยักหน้ากดเปิดเพลงใหม่
และในรถคันนั้นมีเสียงเพลงจากลำโพงเสียงร้องจากนิดเสียงนิ้วเคาะจังหวะจากก้อยและเสียงหัวเราะเบาๆที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเป็นดนตรีที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนแต่ไพเราะที่สุดสำหรับพวกเธอแค่นี้ก็เล่นไม่ได้แล้วเหรอนายนักร้องนำของวงตะโกนพลางคว้างไมค์ลงพื้นกี่รอบแล้วที่เธอเล่นผิดจังหวะก้อยนั่งนิ่งหลังกลองนิ้วกับไม้กลองแน่นหลังจากที่เธอเสนอให้เปลี่ยนแนวเพลงใหม่ให้นุ่มนวลขึ้นการซ้อมก็เริ่มตึงเครียดนี่มันวงร็อกนะนายเดินมาชี้หน้าไม่ใช่วงเพลงรักเฮ้ยพอได้แล้วมั้งต้นมือกีตาร์พยายามห้ามมึงอย่ายุ่งนายตวาดกูอุตส่าห์ให้โอกาสผู้หญิงมาเล่นกลองนึกว่าจะเก่งซะอีกก้อยลุกขึ้นจากเก้าอี้กระทันหันเสียงขาเก้าอี้ครูดกับพื้นดังสนั่นห้องซ้อมจะลุกมาทำไมนายยังไม่หยุดจะตีกูเหรอผู้หญิงอ่อนแอแบบตึงเสียงกลองดังสนั่นก้อยตีกลองกระหน่ำส่งเสียงที่ทั้งดุดันและงดงามในเวลาเดียวกันจังหวะที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนเฮ้ยต้นอ้าปากค้างก็หยุดตีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์แล้วยื่นให้นายดูนี่คือสิ่งที่ฉันอยากให้วงรอจังหวะใหม่ที่ผสมความแรงกับความรู้สึกกูไม่นายกำลังจะปฏิเสธเดี๋ยวต้นรีบแทรกลองแจมตามก้อยดูก่อนได้ไหมโดยไม่รอคำตอบต้นคว้ากีตาร์ขึ้นมาเริ่มดีดตามจังหวะที่ก้อยเพิ่งเล่นจากความทรงจำเจ๋งว่าเบสหนุ่มผมยาวที่นั่งเงียบมาตลอดพูดขึ้นพลางเริ่มดีดเบสตามก้อยเริ่มตีกลองอีกครั้งคราวนี้เบาลงนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความหนักแน่นนายยืนนิ่งฟังดนตรีที่เพื่อนร่วมวงกำลังเล่นเอียดประตูห้องซ้อมเปิดออกสวัสดีค่ะนิดโผล่หน้าเข้ามาหนูเอาข้าวมาเธอชะงักเมื่อเห็นบรรยากาศตึงเครียดก็หยุดตีกลองลุกขึ้นเดินไปหานิดหนูมาผิดเวลาหรือเปล่าคะนิดถามเบาๆก้อยสายหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์พอดีเลยมาช่วยฟังหน่อยฟังอะไรคะก้อยเดินกลับไปที่กลองพิมพ์ข้อความส่งให้นิดอ่านเพลงที่แต่งให้เธอแต่แบบเวอร์ชั่นวงนิดยิ้มกว้างได้ค่ะเดี๋ยวนายพูดขึ้นทุกคนหันไปมองลองร้องดูก็ได้ก้อยเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ถ้ากูไม่ชอบก็จบนะนายพูดต่อพยายามรักษาท่าทีก้อยพยักหน้าแล้วหันไปมองนิดยิ้มให้กำลังใจโอเคนายหยิบไมค์ขึ้นมา1 2 3 4เสียงดนตรีดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มีเสียงร้องของนายผสมผสานเข้าไปและมันออกมาดีกว่าที่ทุกคนคิดเชี่ยนายพูดหลังจบเพลงแม่งเพราะว่าก้อยยิ้มบางขอโทษที่พูดไม่ดีนายพูดเสียงเบาแต่อย่าคิดว่ากูจะใจอ่อนง่ายๆนะต้องซ้อมให้แปะแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ต้นตะโกนแซวก้อยหันไปมองนิดที่ยืนยิ้มอยู่มุมห้องบางทีการที่มีใครสักคนเชื่อในตัวเราก็ทำให้เรากล้าที่จะสู้เพื่อความฝันมากขึ้นงั้นพักก่อนไหมคะนิดชูถุงข้าวขึ้นหนูซื้อข้าวมาเผื่อทุกคนด้วยนะคะอู้หูต้นร้องพี่ก้อยแฟนดีจังเลยนะครับหนูไม่ได้นิดหน้าแดงก็ยิ้มกว้างขึ้นบางทีวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่แย่ที่สุดก็ได้พี่ก้อยคะเอาน้ำมาให้นิดชะงักกลางประโยคเมื่อเปิดประตูห้องซ้อมเข้ามา
ก้อยนั่งอยู่หลังกลองดูเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงประตูเปิดเธอกำลังหลับตาสวมหูฟังมือถือไม้กลองเคาะเบาๆในอากาศเหมือนกำลังซ้อมในจินตนาการนิดค่อยๆย่องเข้าไปวางขวดน้ำเงียบๆแล้วนั่งลงที่โซฟาเก่าๆมุมห้องเธออยากเห็นว่าก้อยเป็นยังไงตอนซ้อมคนเดียวจู่ๆก้อยก็ลืมตาเริ่มตีกลองเบาๆจังหวะที่นิดไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่ใช่เพลงของวงไม่ใช่เพลงที่แต่งให้เธอแต่เป็นอะไรที่อิสระกว่านั้นโอ้โหนิดพึมพำกับตัวเองก้อยสะดุ้งหยุดตีกระทันหันขอโทษค่ะนิดรีบโบกมือหนูไม่ได้ตั้งใจจะแอบดูก้อยถอดหูฟังออกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ไม่เป็นไรมานานแล้วเหรอเพิ่งมาค่ะนิดตอบแต่เมื่อกี้พี่เล่นเพลงอะไรเหรอคะสวยมากเลยไม่ใช่เพลงแค่รู้สึกอยากตีเหมือนพี่มีความสุขมากเลยค่ะตอนที่เล่นก็ยิ้มบางๆนี่เป็นวิธีที่พี่ชอบซ้อมมาตั้งแต่เด็กปล่อยให้มือเล่นไปตามใจเหมือนในหนังเลยค่ะนิดตาเป็นประกายแบบที่นักดนตรีแจ๊สชอบทำก้อยพยักหน้าแล้วชี้ไปที่กลองอีกชุดที่วางอยู่มุมห้องอยากลองไหมหนูเหรอคะนิดทำตาโตไม่เอาดีกว่าค่ะหนูไม่เคยตีกลองเลยก้อยลุกจากเก้าอี้เดินไปดึงมือนิดให้ลุกขึ้นพี่ก้อยนิดหัวเราะหนูกลัวทำกลองพี่พังก้อยสายหน้าพานิดไปนั่งที่กลองชุดเก่าแล้วยื่นไม้กลองให้หนูไม่นิดกำลังจะปฏิเสธแต่ก็เห็นแววตาของก้อยที่เหมือนกำลังขอร้องโอเคค่ะแต่ถ้าพังต้องไม่โกรธนะคะก้อยพยักหน้ายิ้มกว้างแล้วเดินไปหยิบกีตาร์โปร่งที่วางอยู่มุมห้องเอาพี่เล่นกีตาร์ได้ด้วยเหรอคะก้อยพยักหน้าเริ่มดีดคอร์ดเบาๆสุดยอดไปเลยนิดทึ่งแล้วหนูต้องทำยังไงคะก้อยวางกีตาร์ลงเดินมายืนข้างหลังนิดจับมือเธอที่กำลังถือไม้กลองอยู่เบาๆนำให้ตีตามจังหวะนิดรู้สึกหน้าร้อนเผาเมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างของก้อยที่อยู่ใกล้ก้อยปล่อยมือเดินกลับไปหยิบกีตาร์แล้วเริ่มดีดเพลงง่ายๆพยักหน้าให้นิดตีตามโอ๊ยผิดอีกแล้วนิดบ่นหลังพยายามตีตามจังหวะหลายครั้งก้อยสายหน้ายิ้มให้กำลังใจแล้วดีดกีตาร์ต่อนิดหลับตาพยายามปล่อยใจให้ไหลไปตามเสียงกีตาร์และแล้วมือของเธอก็เริ่มขยับเองโดยอัตโนมัติตึงๆแท้เฮ้หนูทำได้แล้วนิดร้องอย่างดีใจก้อยหัวเราะเบาๆดีดกีตาร์เร็วขึ้นนิดหน่อยอย่าเร็วนักสิคะนิดหัวเราะตามพยายามตีให้ทันเสียงดนตรีแบบไม่เป็นทางการดังก้องห้องซ้อมผสมกับเสียงหัวเราะไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอซ้อมกันอยู่กี่นาทีจนกระทั่งครืดท้องนิดร้องประท้วงอุ๊ยนิดหน้าแดงหนูหิวแล้วค่ะก้อยวางกีตาร์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ไปกินข้าวกันได้ค่ะนิดลุกขึ้นแต่แล้วก็ชะงักแต่พี่ก้อยคะเดี๋ยวค่อยไปได้ไหมหนูอยากซ้อมอีกนิดหนึ่งก้อยยิ้มกว้างหยิบกีตาร์ขึ้นมาอีกครั้งบางทีมื้อเที่ยงวันนี้อาจจะต้องรอไปก่อนวันนี้ดาวสวยจังเนอะคะนิดพูดขึ้นลอยๆพลางมองท้องฟ้าผ่านหลังคารถที่เปิดอยู่พวกเธอจอดรถอยู่ที่จุดชมวิวบนเขาหลังจากเสร็จงานแสดงดนตรีที่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกที่นิดได้ตามวงมาดูการแสดงและได้ช่วยขายของที่ระลึกก้อยนั่งอยู่เบาะคนขับนิ้วเคาะพวงมาลัยเป็นจังหวะเบาๆตามเพลงที่เปิดคลออยู่พี่ก้อยคะนิดหันมามองวันนี้เล่นเก่งมากเลยนะคะโดยเฉพาะตอนโซโล่กลองคนดูกรี๊ดกันใหญ่ก้อยยิ้มบางๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ขอบคุณที่มาดูไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ
หนูอยากมาเอง นิดหยุดไปครู่หนึ่งจริงจิหนูอยากมาดูพี่เล่นทุกงานเลย ก้อยหันมามองนิด คือหนูชอบดูพี่ตอนเล่นดนตรีนะคะนิดพูดเสียงเบาลง พี่ดูมีความสุขมาก แล้วก็เท่มากด้วย ก้อยกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ แต่แล้วก็หยุด เธอสูดหายใจลึกๆ พี่ก้อยเอ่ยขึ้นเบาๆมือกำพวงมาลัยแน่น คะ นิดหันมามองอย่างตกใจไม่คิดว่าก้อยจะพูด พี่ก้อยพยายามอีกครั้งกลืนน้ำลาย เหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ในคอ ชอบนิด นิดนิ่งไปตาเบิกกว้าง นิด ก้อยเรียกเบาๆกลัวว่าพูดอะไรผิดไป พี่ก้อยน้ำตาเริ่มคลอที่ตานิด นี่เป็นครั้งแรกที่พี่เรียกชื่อหนู แล้วก็เป็นประโยคที่ยาวที่สุดที่พี่เคยพูด ก้อยยิ้มเขินๆพยายามพูดต่อเพราะ อยากให้นิดได้ยิน จากปากพี่เอง พี่ก้อยนิสะอื้นหนูก็ชอบพี่เหมือนกัน ก้อยเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้นิดเบาๆ ร้องให้ทำไมล่ะ ก้อยถามเสียงแผ่ว ก็นิสะอื้นหนูดีใจ ที่พี่พูดกับหนู ก้อยดึงนิดเข้ามากอดเบาๆ พี่ก้อยคะนิดกระซิบพี่พูดอะไรอีกหน่อยได้ไหมคะ ก้อยหัวเราะเบาๆอยากฟังอะไร อะไรก็ได้ค่ะนิดตอบแค่อยากฟังเสียงพี่ ก้อยนิ่งคิดครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มร้องเพลงเบาๆเพลงที่เธอแต่งให้นิด พี่ร้องเพลงด้วยเหรอคะ นิดพละออกมามอง ก้อยพยักหน้ายิ้มเขิน ทำไมไม่เคยบอกล่ะคะว่าร้องเพลงได้ ไม่เก่งเท่าเธอ ก้อยตอบสั้นๆ นิสัยหน้าสำหรับหนู นี่เป็นเสียงที่สวยที่สุดแล้วค่ะ ท่ามกลางแสงดาวและเสียงเพลงเบาๆจากวิทยุพวกเธอนั่งมองหน้ากัน บางทีความรักก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมายแค่กล้าที่จะเปิดใจก็พอแล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิคะนิดกระซิบว่าทำไมถึงชอบหนู ก้อยหัวเราะนี่จะให้พูดทั้งคืนเลยเหรอ คณิตตอบพร้อมรอยยิ้มคืนนี้พี่พูดเท่าไหร่หนูก็จะฟัง กูบอกแล้วไงว่ามันต้องมีปัญหา ต้นเดินวนไปมาในห้องซ้อม ไอ้นายมันเป็นแบบนี้แหละ พอมีงานใหญ่ก็ทิ้งวงไปตั้งวงใหม่ ก้อยนั่งนิ่งหลังกลองมองโทรศัพท์ที่มีข้อความจากผู้จัดงานเทศกาลยืนยันสถานะการแสดงภายในวันนี้ แล้วจะทำไงวะ เบสถามเสียงเครียดงานอีกแค่2 อาทิตย์ก้อยกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ตอบผู้จัดว่าคงต้องขอถอนตัว เอียด ประตูห้องซ้อมเปิดออก สวัสดีค่ะนิดโผล่หน้าเข้ามาพร้อมถุงอาหาร วันนี้หนูเอาข้าวมาเผื่อ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย พี่นายออกจากวงค่ะพี่นิดต้นตอบเสียงหงอย ออกจากวง นิดวางถุงอาหารลงแล้วรีบเดินไปหาก้อยแล้วงานเทศกาลล่ะคะ ก้อยสายหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ คงต้องยกเลิก ไม่น่านิดพูดเบาๆเธอรู้ดีว่าก้อยตั้งตารองานนี้มากต้องมีทางออกสิคะ จะหานักร้องใหม่ตอนนี้ก็ไม่ทันเบสพูดแถมเพลงพวกเราก็ไม่ใช่จะร้องกันง่ายๆ นิดยืนนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะสูดหายใจลึกๆ พี่ก้อยนิดเรียกเบาๆ หนูอยากลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนในห้องหันมามองนิดพร้อมกัน คือ นิดพูดเสียงสั่น หนูซ้อมร้องเพลงวงพี่ทุกวันนะคะตอนขับรถไปทำงาน จริงดิพี่ ต้นถามอย่างตื่นเต้น คณิตตอบเสียงเบา หนูอาจจะร้องไม่เก่งเท่าพี่นาย แต่ก้อยลุกขึ้นจากกลองเดินไปหยิบไมค์ยื่นให้นิด พี่ก้อย ก้อยพยักหน้าพิมพ์ข้อความ ลองดู
พี่เชื่อในตัวนิด นิดรับไมค์มาถือไว้มือสั่นเล็กน้อยงะ เพลงที่พี่แต่งให้หนูได้ไหมคะ หนูซ้อมเพลงนี้บ่อยที่สุด ก้อยยิ้มเดินกลับไปที่กลอง โอเค ต้นคว้ากีตาร์ลุยกันเลย1 2 3 4เสียงดนตรีดังขึ้นและเมื่อนิดเริ่มร้องทุกคนก็ต้องตะลึง ว้าว เบสอุทานนี่พี่นิดซ้อมมาเหรอครับเนี่ย นิดร้องต่อไปสายตาจับจ้องไปที่ก้อย เนื้อเพลงที่เธอท่องจำขึ้นใจจังหวะที่เธอฝึกซ้อมลับๆตอนขับรถ ทุกอย่างไหลลื่นออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เก่งมาก ต้นตะโกนเมื่อจบเพลง ก้อยลุกขึ้นจากกลองเดินไปกอดนิด เป็นไงบ้างคะ นิดถามเสียงสั่น ก้อยพิมพ์ นิดทำให้เพลงของพี่มีชีวิตขึ้นมา พี่นิดครับต้นเรียก พี่จะช่วยพวกเราใช่ไหมครับ นะครับ นิดมองก้อยถ้าพี่โอเค หนูก็โอเคค่ะ งั้นก็ตกลง เบสตะโกน Dark Matter เวอร์ชั่นใหม่ เย่ก้อยกอดนิดแน่นขึ้นพิมพ์ข้อความ ขอบคุณนะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะนิดยิ้มแต่พี่ต้องสัญญาว่าจะซ้อมกับหนูทุกวันนะคะหนูกลัวทำพี่ผิดหวัง เฮ จะซ้อมก็รีบหน่อย ต้นแซวเหลือเวลาอีกแค่2 อาทิตย์นะ อ้าว งั้นกินข้าวก่อนไหมคะ นิดชี้ไปที่ถุงอาหารจะได้มีแรงซ้อม ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย นี่ เบสกระซิบกับต้นผมว่านะ วงเราอาจจะได้อะไรที่ดีกว่าแค่นักร้องใหม่ ต้นพยักหน้ามองดูก้อยที่กำลังช่วยนิดจัดอาหาร รอยยิ้มบนใบหน้าของก้อยบอกทุกอย่างได้ชัดเจน ใช่แล้วครับ ต้นตอบเราได้หัวใจดวงใหม่ของวงด้วย โอ้ย หนูประหม่าค่ะนิดเดินวนไปมาหลังเวทีกำลังรอเวลาขึ้นแสดงคนเยอะมากเลยใจเย็นครับพี่นิดต้นยื่นน้ำเปล่าให้พี่ซ้อมมาดีแล้ว นิดรับน้ำมาดื่มมือสั่นเล็กน้อย 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเธอซ้อมกันหนักมากแทบไม่ได้หลับได้นอนก้อยต้องปรับเพลงใหม่หลายเพลงให้เข้ากับเสียงของนิดทุกคนทุ่มเทสุดตัวแต่พอมาเจอคนดูเป็นพันคนจริงๆตึงตึกเสียงกลองดังขึ้นเบาๆนิดหันไปมองเห็นก้อยนั่งอยู่หลังกลองชุดที่ตั้งไว้หลังเวทีกำลังตีจังหวะเบาๆเอาพี่ก้อยนิดเดินเข้าไปหานี่พี่ก้อยพยักหน้าตีกลองต่อจังหวะที่คุ้นเคยจังหวะที่พวกเธอใช้ซ้อมด้วยกันครั้งแรกนิดยิ้มเริ่มเคาะเท้าตามความตื่นเต้นค่อยๆจางหายไป Dark Matter ขึ้นแสดงใน5 นาทีค่ะเจ้าหน้าที่เดินมาบอกก็หยุดตีกลองลุกขึ้นยืนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์พร้อมไหมนิดสูดหายใจลึกๆพร้อมค่ะแต่ขอกอดก่อนได้ไหมคะก้อยยิ้มดึงนิดเข้ามากอดอุ๊ยระวังเครื่องแต่งหน้าเลอะนะครับพี่สไตลิสต์ร้องเตือนทั้งคู่พละออกจากกันพร้อมเสียงหัวเราะเฮ้พร้อมกันหรือยังครับพี่ต้นเดินเข้ามาพร้อมกีตาร์ได้เวลาแล้วทุกคนเดินขึ้นไปประจำที่บนเวทีม่านยังปิดอยู่แต่ได้ยินเสียงคนดูด้านนอกชัดเจนนิดยืนจับไมค์ที่หน้าเวทีหัวใจเต้นแรงเธอหันไปมองด้านหลังเห็นก้อยนั่งอยู่หลังกลองส่งยิ้มให้กำลังใจไฟดับม่านเปิดเสียงกรี๊ดดังขึ้นเฮ นั่นมันนักร้องคนใหม่นี่เสียงคนดูดังขึ้นอ้าวนายไปไหนไม่เห็นเหมือนนักร้องร็อกเลยนิดกำไมค์แน่นแต่แล้วก็ได้ยินเสียงคุ้นเคย1 2 3 4เสียงกลองของก้อยดังขึ้นและทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
นิดร้องออกมาสุดเสียงไม่ใช่แค่ร้องตามโน้ตแต่ร้องด้วยหัวใจเพลงรักที่ก้อยแต่งให้เธอกลายเป็นเพลงแรกที่ทำให้คนดูเงียบแล้วกรีดดังกว่าเดิมว้าวเพราะมากนี่มันสไตล์ใหม่ของวงเลยเสียงนักร้องคนนี้มีเสน่ห์จังต้นกระโดดไปมาพร้อมกีตาร์เบสยิ้มกว้างขณะดีและก้อยตีกลองด้วยรอยยิ้มที่สดใสที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเพลงแล้วเพลงเล่าจนถึงเพลงสุดท้ายเพลงนี้นิดพูดผ่านไมค์เสียงสั่นเครือเล็กน้อยเป็นเพลงพิเศษที่คนพิเศษแต่งให้ฉันเธอหันไปมองก้อยไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องส่งสัญญาณแค่สบตากันพวกเธอก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วตึงจังหวะแรกดังขึ้นและค่ำคืนนั้นดาร์กแมทเทอร์ก็ไม่ใช่แค่วงร็อกธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นวงที่นำความรักมาถ่ายทอดผ่านดนตรีด้วยวิธีที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนขอบคุณทุกคนค่ะนิดโค้งให้ผู้ชมน้ำตาไหลอาบแก้มเธอหันไปมองก้อยอีกคราและเห็นว่าก้อยก็ร้องให้เหมือนกันแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขเราทำได้แล้วนะคะนิดพูดเบาๆก้อยพยักหน้ายิ้มผ่านน้ำตาคืนนี้พวกเธอไม่ได้แค่เล่นดนตรีแต่ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความรักทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้คุณนิคุณแน่ใจแล้วเหรอคะผู้จัดการโชว์รูมรถมองนิดด้วยความเป็นห่วงยอดขายของคุณดีมากนะคะเดือนนี้เรากำลังจะเลื่อนตำแหน่งคุณด้วยซ้ำนิดนั่งตัวตรงมือกำบัดผ่านด่านจากงานเทศกาลดนตรีที่เพิ่งผ่านไปแน่นหนูแน่ใจค่ะแต่ผู้จัดการชะงักมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะจากพนักงานขายรถมาเป็นนักร้องหนูรู้ค่ะนิดพยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคงมันฟังดูบ้าๆจากคนที่ขายรถมา5 ปีจู่ๆจะไปเป็นนักร้องแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงคะนิดเงียบไปครู่หนึ่งพ่อกับแม่เขาไม่เห็นด้วยค่ะย้อนไป2 วันก่อนลาออกพ่อของนิตะโกนเธอจะทิ้งงานมั่นคงไปเล่นดนตรีพ่อคานิดพยายามอธิบายมันไม่ใช่แค่เล่นดนตรีนะคะเรามีคอนเสิร์ตใหญ่รออยู่มีค่ายเพลงติดต่อมาแล้วถ้ามันไม่รุ่งล่ะพ่อถามถ้าวงล่มพังเธอจะทำยังไงนิดแม่เอ่ยเบาๆแม่เข้าใจนะลูกว่าหนูมีความฝันแต่บางทีความฝันก็ควรเป็นแค่งานอดิเรกนิดกำลังจะตอบแต่เสียงมือถือดังขึ้นข้อความจากก้อยเป็นไงบ้างคุณนิดคะเสียงผู้จัดการดึงนิดกลับมาสู่ปัจจุบันขอโทษค่ะนิดสูดหายใจลึกหนูรู้ว่ามันเสี่ยงแต่ถ้าไม่ลองตอนนี้หนูคงเสียใจไปทั้งชีวิตผู้จัดการถอนหายใจงะให้พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะนิดพยักหน้าตอนที่คุณขายรถให้ลูกค้าคุณมีความสุขขนาดไหนคะนิดนิ่งคิดก็มีความสุขดีค่ะแล้วตอนที่คุณร้องเพลงล่ะคะนิดยิ้มทั้งน้ำตามันต่างกันค่ะตอนร้องเพลงหนูรู้สึกเหมือนได้เป็นตัวเองผู้จัดการยิ้มบางๆงั้นพี่คงห้ามคุณไม่ได้แล้วล่ะค่ะแต่ผู้จัดการหยิบนามบัตรยื่นให้ถ้าวันไหนอยากกลับมาที่นี่ยังเปิดรับคุณเสมอนะคะน้ำตาของนิดไหลอาบแก้มขอบคุณค่ะก็ยืนพิงรถอยู่หน้าโชว์รูมพอเห็นนิดเดินออกมาเธอก็รีบเข้าไปหาเป็นไงก้อยพิมพ์ถามเรียบร้อยค่ะนิดตอบพลางเช็ดน้ำตายังเปลี่ยนใจได้นะถ้าไม่พร้อมนิดสายหน้าหนูพร้อมแล้วค่ะแค่
กลัวเหรอนิดพยักหน้าก้อยดึงนิดเข้ามากอดพี่ก้อยคะนิดกระซิบถ้าวันหนึ่งมันไม่เวิร์กจ้ะอยู่ด้วยกันก้อยพูดเบาๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนิดยิ้มทั้งน้ำตาบางทีการทิ้งความมั่นคงเพื่อไล่ตามความฝันอาจจะดูบ้าแต่การมีใครสักคนที่พร้อมจะบ้าไปด้วยกันมันก็ทำให้ทุกอย่างดูเป็นไปได้มากขึ้นงั้นนิดเงยหน้าขึ้นมองไปซ้อมกันเลยไหมคะก้อยพยักหน้าหยิบกุญแจรถขึ้นมาพร้อมที่จะพานิดไปสู่เส้นทางใหม่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ง่ายหรือยากพวกเธอจะเดินไปด้วยกันฝนตกพรำๆนอกห้องซ้อมนิดนั่งอยู่บนพื้นพิงขากลองของก้อยขณะที่ก้อยนั่งบนเก้าอี้หลังกลองเคาะจังหวะเบาๆด้วยไม้กลองนั่นเพลงอะไรเหรอคะนิดถามพลางเงยหน้ามองก้อยที่กำลังหลับตาตีกลองก้อยหยุดตีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ยังไม่รู้เลยแค่รู้สึกอยากตีมันฟังดูอบอุ่นดีนะคะนิดยิ้มเหมือนฝนที่ตกอยู่ข้างนอกแต่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ก้อยยิ้มบางๆตีกลองต่อคราวนี้เบากว่าเดิมเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นเบาๆเราแต่งเพลงด้วยกันไหมคะนิดถามขึ้นแบบเพลงที่เล่าเรื่องของเราก้อยเลิกคิ้วแต่พยักหน้าหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนโน้ตเพลงที่เธอเพิ่งตีนิดลุกขึ้นนั่งข้างๆก้อยมองดูโน้ตที่ก้อยเขียนหนูว่านะคะนิดทำนองเบาๆตรงนี้มันเหมือนตอนที่เราเจอกันครั้งแรกก้อยหันมามองตอนนั้นนิดเล่าต่อหนูเห็นพี่ยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ดูเท่มากเลยแต่พอเข้าไปคุยด้วยกลับได้เจอคนที่อ่อนโยนที่สุดก้อยยิ้มเขินเขียนโน้ตต่อคราวนี้เป็นท่อนที่เร็วขึ้นมีพลังมากขึ้นอันนี้เหมือนตอนที่หนูเห็นพี่เล่นดนตรีครั้งแรกเลยนิตาเป็นประกายหนูตกใจมากที่เห็นพี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วชอบแบบไหนมากกว่าก้อยพิมพ์ถามชอบทั้งสองแบบค่ะนิดตอบพลางเอนหัวพิงไหล่ก้อยชอบที่พี่เป็นตัวของตัวเองทั้งตอนที่เงียบและตอนที่ปล่อยใจไปกับดนตรีก้อยวางไม้กลองลงหันมาสบตานิดบางครั้งความเงียบก็พูดได้มากกว่าคำพูดใดๆพี่ก้อยคะนิดกระซิบจูบหนูได้ไหมก้อยยกมือขึ้นลูบแก้มนิดเบาๆก่อนจะค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ริมฝีปากของพวกเธอแตะกันเบาๆนุ่มนวลเหมือนโน้ตเพลงที่ก้อยเพิ่งเขียนเสียงฝนยังตกพรำอยู่ข้างนอกแต่ในห้องซ้อมเล็กๆนั้นมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันหนูว่านะนิดพูดเบาๆหลังจากผละออกใบหน้าแดงระเรื่อเพลงของเราควรจบแบบนี้ก้อยหัวเราะเบาๆก่อนจะเขียนโน้ตต่อคราวนี้เป็นทำนองที่อ่อนหวานอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยพลังเหมือนความรักของพวกเธอสวยมากเลยค่ะนิดร้องตามทำนองเบาๆเพลงนี้ชื่ออะไรดีคะก้อยคิดครู่หนึ่งก่อนจะพิมพ์ Silent Love Song เพราะความรักของเราไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดนิดยิ้มกว้างโน้มตัวไปจูบแก้มก้อยเบาๆพี่เขียนเพลงเก่งขึ้นทุกวันเลยนะคะเพราะมีแรงบันดาลใจที่ดีก้อยพิมพ์ตอบพวกเธอนั่งแต่งเพลงกันต่อท่ามกลางเสียงฝนไม่มีใครรู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แต่ไม่มีใครสนใจด้วยเพราะเวลาที่อยู่ด้วยกันมันช่างมีค่าเกินกว่าจะนับ Ladies and Gentlemen พิธีกรประกาศบนเวทีวันนี้เรามีศิลปินที่น่าจับตามองมาแนะนำวงที่เปลี่ยนนิยามของดนตรีร็อก Silent B เสียงปรบมือดังกึกก้องไฟเวทีสว่างขึ้น
นิดยืนอยู่หน้าไมค์ในชุดเดรสสีดำเรียบแต่สง่างามก้อยนั่งอยู่หลังกลองสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวตัดกับกางเกงหนังดำสวัสดีค่ะนิดทักทายผู้ชมคืนนี้พวกเราจะมาแสดงเพลงใหม่ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเสียงกรี๊ดดังขึ้นเพลงนี้นิดหันไปมองก้อยเป็นเพลงที่เราแต่งด้วยกันเล่าเรื่องราวของคนสองคนที่สื่อสารกันด้วยภาษาที่ต่างกันคนหนึ่งพูดด้วยความเงียบอีกคนพูดด้วยเสียงเพลงก้อยยิ้มบางๆยกไม้กลองคือสบตากับนิดตื่ตึงจังหวะกลองเริ่มต้นเบาๆเหมือนหัวใจที่เต้นในวันที่พวกเธอเจอกันครั้งแรกนิดหลับตาเริ่มร้องเนื้อเพลงที่พวกเธอเขียนด้วยกันในคืนฝนตกบอกเล่าเรื่องราวของพนักงานขายรถที่หลงรักมือกลองผู้เงียบขรึมจังหวะดนตรีค่อยๆเร่งขึ้นเหมือนความรักที่พัฒนาผ่านการซ้อมดนตรีผ่านความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดต้นดีดกีตาร์เบสดีดเบสแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือจังหวะกลองของก้อยที่เล่าทุกความรู้สึกผ่านการตีกลองและเสียงร้องของนิดที่ตอบรับทุกจังหวะอย่างลงตัวและในวันที่ความเงียบพบกับเสียงเพลงนิดร้องพลางหันไปมองก้อยโลกของฉันก็เปลี่ยนไปก้อยตีกลองท่อนสุดท้ายเบาโลจนเหลือแค่เสียงหัวใจที่เต้นเป็นหนึ่งเดียวเสียงปรบมือดังกึกก้องหลายคนลุกขึ้นยืนขอบคุณค่ะนิดโค้งให้ผู้ชมน้ำตาคลอหลังจบการแสดงในห้องพักศิลปิเยี่ยมมากครับพี่ต้นกอดนิดนี่มันเพลงฮิตแน่ๆจริงครับเบสเสริมผมว่าวงเราเจอแนวทางที่ใช่แล้วนิดยิ้มกว้างมองหาก้อยที่หายไปเธอเดินออกไปที่ระเบียงเห็นก้อยยืนพิงราวระเบียงอยู่คนเดียวหนีมาเงียบเชียวนะคะนิดเดินเข้าไปหาก้อยหันมายิ้มดึงนิดเข้ามากอดจากด้านหลังเป็นไงบ้างคะพอใจกับการแสดงไหมขอบคุณนะก้อยกระซิบข้างหูสำหรับอะไรคะสำหรับการทำให้ความเงียบของพี่มีความหมายนิดหันมาจูบก้อยเบาๆหนูต่างหากที่ต้องขอบคุณที่ทำให้เสียงเพลงของหนูสมบูรณ์พวกเธอยืนกอดกันใต้แสงจันทร์ได้ยินเสียงเพลงของวงแสดงอยู่ในงานแต่สำหรับพวกเธอเสียงที่ไพเราะที่สุดคือเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันรักนะคะนิดกระซิบก้อยไม่ตอบแต่จูบที่หน้าผากของนิดบอกทุกอย่างได้ดีกว่าคำพูดใดๆและนี่คือจังหวะของพวกเธอจังหวะที่ไม่ต้องการคำพูดใดๆมาอธิบายเพราะดนตรีและความรักได้เล่าทุกอย่างแทนไปแล้ว